เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะซื้อกล้องมาใหม่เนาะแล้วก็ยังงงๆอยู่ว่าในแต่ละเมนูแต่ละฟังก์ชันของกล้องโดยเฉพาะกล้อง Sony เนี่ยมันคืออะไรแล้วก็ทำอะไรได้บ้างวันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับว่าในแต่ละเมนูของ Sony เนี่ยมันคืออะไรปรับแล้วได้ค่าแบบไหนยังไงบ้างจะพยายาม go through หรือว่าพาไปดูทุกเมนูทุกฟังก์ชันของกล้อง Sony นะครับซึ่งกล้องที่ผมจะเอามายกตัวอย่างวันนี้ก็จะเป็นตัว Sony Alpha 1 ซึ่งผมเข้าใจว่าเมนูตัวเนี้ยน่าจะอยู่ในกลุ่มที่ใหม่มากๆแล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าคนที่จะใช้เป็น Alpha 7 Mark III นะครับ A73 ไปจนถึงตัว A7C R A7C2 น่าจะเอามา adapt หรือเอามาปรับใช้ได้ในเรื่องของตัวเมนูแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเพราะว่าส่วนมากมันมีความคล้ายกันครับมันอาจจะต่างกันแค่เรื่องของ layout ตัวเมนูบ้างบางตัวอาจจะเรียกอย่างนี้บางตัวจะเรียกอย่างนั้นที่ไม่เหมือนกันแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยแล้วก็มันจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของว่ากล้องแต่ละตัวครับมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันเนาะมีขีดจำกัดมีการทำงานที่บางอย่างอาจจะแตกต่างกันนั่นจะเป็นข้อที่อาจจะต้องรีมาร์คไว้นะครับว่าในกล้องแต่ละตัวจะมีความแตกต่างกันบ้างเหมือนกันเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าเมนูของกล้อง Sony นะครับตั้งแต่หน้าแรกจนหน้าสุดท้ายมีอะไรยังไงบ้างถ้าใครมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้ครับเดี๋ยวอาจจะมาทำคลิปอธิบายโดยละเอียดอีกทีหนึ่งแต่ว่าวันนี้เอาเป็นลักษณะของการ go through หรือว่าพาดูคร่าวๆนะครับว่าเมนูแต่ละตัวทำอะไรบ้างอาจจะไม่ได้ทั้งหมด 100% นะครับเอาที่ผมใช้งานหลักๆบ่อยๆหรือคิดว่าเพื่อนๆน่าจะใช้งานตัวนี้แหละก็เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังกันว่ามีอะไรยังไงบ้างถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันตัวนี้ที่ผมใช้งานจะเป็น Sony Alpha 1 ซึ่งก็ต้องบอกว่าเพิ่งทำการอัปเดตนะครับจากเฟิร์มแวร์ 1.2 เป็น 2.02 คือตัวล่าสุดเพราะฉะนั้นข้อมูลทั้งหมดจะโดนลบทิ้งนะครับจะเป็นเหมือน Factory Reset กลับมาใหม่เลยเพราะฉะนั้นจะมาตั้งให้ดูกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเมนูแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะแล้วก็ผมตั้งค่าแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะครับมาก็ต้องขอบคุณร้านกล้องสีชมพูครับซูมคาเมร่าเนาะที่ส่งอุปกรณ์หลายๆตัวมาให้ผมได้ทดลองใช้นะครับอย่างไฟตัวนี้เป็นไฟอมรัน PT2C นะครับก็มี2ดวงนะด้านหน้ากับด้านหลังเป็นเซตที่ผมเคยทำคลิปอธิบายไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนผมไม่เคยคิดเลยนะว่าไฟมันจะมีผลเยอะมากเนาะแค่ว่ามีแสงสว่างเข้ามาก็ได้แต่พอเราได้ไฟที่มันมีคุณภาพดีควบคุมเล่นนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรได้ครับมันก็ทำให้ภาพที่ออกมามันดูใสดูเคลียร์แล้วก็ใช้งานง่ายด้วยเหมือนกันเนาะนะครับแล้วก็รวมถึงกล้องตัวนี้เป็น A7C R นะครับตัวใหม่ก็ติดกับเลนส์มาแล้วก็เอามาถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่าเจ้าตัว Alpha 1นะเมนูเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวถ้าใครสงสัยตรงไหนก็ว่ากันครับเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปดูกันก่อนว่าเมนูเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเราไล่มาดูไงดับซะเร็วเชียตรงนี้นะครับเราเปิดมาปุ๊บในผมปิดหน้าเลนส์ไว้เนาะอันนี้ให้ดูเลยว่าเปิดมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างสำหรับหน้าตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันหน้านี้เป็นหน้าที่จะบอกข้อมูลก่อนว่าด้านหน้าเนี่ยเราตั้งค่าหรือมันมีอะไรยังไงอยู่บ้างเนาะเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันที่ตัวนี้นะครับด้านบนมุมด้านนี้นะครับมันจะบอกว่าเราถ่ายรูปได้อีกเท่าไหร่เนาะตรงนี้จะบอกว่าเราตั้งค่าคุณภาพไฟล์เป็นอะไรเป็น RAW เป็น JPEG คุณภาพขนาดไหนไซส์เท่าไหร่อยู่ตรงนี้นะครับ AFC ตัวนี้เป็นการตั้งโฟกัส AF คือ Auto Focus C คือ Continuous ก็คือมันจะโฟกัสติดตามวัตถุไปเรื่อยๆอีกรูปแบบหนึ่งคือ AFS ตัวนั้นเป็น Auto Focus แบบ Single Shot คือโฟกัสปุ๊บแล้วก็อยู่ตรงนั้นเลยไม่ว่า subject จะเคลื่อนหรือเราจะเคลื่อนยังไงมันจะอยู่ที่ระนาบเดิมเท่าเดิมตลอดนะครับอันนี้คือ Auto Focus เนาะแล้วก็ต่อมาครับตรงด้านนี้หน้าจอตัวนี้เป็น Full Touch Screen แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้หมายถึงว่าตัวนี้เป็นเรื่องของการ Touch Screen ได้นะครับแล้วก็มุมบนด้านขวาตัวนี้นะครับก็คือว่าแบตเหลือเท่าไหร่นั่นเองตั้งแต่ 100% ไล่ลงไปเนาะโหมดตรงนี้เป็นเรื่องของการวัดแสงว่าเป็นเฉลี่ยทั้งภาพเป็นตรงกลางหรือเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูลึกๆกันอีกทีหนึ่งตอนนี้เอาคร่าวๆก่อนเนาะแล้วก็ตัวนี้ครับเป็น Auto White Balance ผมตั้งไว้เป็น Auto White Balance นะครับแล้วก็ AF On ตัวนี้เป็น Auto Focus แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวชัตเตอร์กล้องทั่วไปจะมีชัตเตอร์2แบบคือเป็น Mechanical Shutter นะครับ
กับเป็นอิเล็กทรอนิกส์ชัตเตอร์เนาะมันจะมีอยู่2รูปแบบนะครับทีนี้ตัวเนี้ยมันเป็นออโต้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราตั้งค่าแบบไหนเพื่ออะไรนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเนาะแล้วก็ไล่ลงมา PP เป็น Picture Profile ตัวนี้ก็อย่างเช่นพวก S-Log นะครับหรือ HLG สำหรับการถ่ายวิดีโออันนี้แล้วแต่เพื่อเลือกใช้งานได้เลยนะครับลองดู ISO ก็คือให้เราตั้งค่าเนาะชดเชยแสงค่า f-stop นะครับแล้วก็ shutter speed แล้วก็ตัวนี้เป็น creative look นะครับเป็น standard แล้วก็ DRO ตัวนี้ตั้งเป็น auto DRO คือเหมือนกับว่าคล้ายๆHDR High Dynamic Range ตัวนี้มันจะช่วยเพิ่มแสงของส่วนที่มืดขึ้นมาให้เรานะครับอาจจะลดส่วนสว่างลงนิดหน่อยเพื่อให้มันดูสมูทกันทั้งภาพอันนี้แล้วแต่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้แต่ส่วนตัวมีความรู้สึกว่าหลายๆสถานการณ์มันก็ดีนะครับแต่ว่าในบางสถานการณ์เนี่ยใช้แล้วมันให้ภาพดูไม่ค่อยคมเท่าไหร่อันนี้ส่วนตัวนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของพวกตัวโฟกัสทีนี้ต่อมาเข้าไปดูด้านในกันว่าเมนูเนี่ยกดเข้ามาแล้วเจออะไรบ้างนะครับเอาเข้าที่ตัวเมนูก่อนนะครับปุ่มด้านตรงนี้เป็นตัวเมนูเนาะกดเข้าไปที่เมนูแล้วก็เราจะเจอหน้าแรกที่เป็นรูปดาวตัวนี้นะครับเมนูรูปดาวตัวนี้หมายถึงว่าเราสามารถเลือกคัสตอมเอาเมนูที่เราใช้บ่อยๆไม่ต้องไปค้นหาเนี่ยมาเก็บไว้ตรงนี้ได้นะครับอย่างเช่นเราจะมาที่ add item เห็นไหมครับ add item ปุ๊บทีนี้เราก็เลือกว่าเราใช้ตัวไหนบ่อยที่เราจะมาใส่ไว้ตรงนี้อย่างเช่นผมใช้ format บ่อยเนาะmedia format แล้วก็จิ้ม format เข้ามาตรงนี้เอาไปไว้ตรงไหนล่ะมาเมนู1 2 3 4 5อันที่1เลยกด1เข้าไปปุ๊บกดอีกทีนึง add เห็นไหมครับตัวนี้เป็นการ add เข้าไปแล้วเรียบร้อย format จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้เดี๋ยวเราไปดูกันออกมากับ my เมนู1เห็นไหมครับ format เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วเพราะนั้นเป็นการ add เมนูหรือถ้าใครไม่ชอบอยากเปลี่ยนก็เอาเข้าออกได้ตลอดสำหรับตัวนี้เนาะทีนี้ไล่เรามาดูตัวที่2รูปบ้านคล้ายๆกับหน้าแรกที่เมื่อสักครู่อธิบายไปนะครับตัวนี้จะบอกว่าเราตั้งค่าอะไรยังไงไปบ้างสำหรับกล้องของเราเนาะอันนี้ดูคร่าวๆได้เหมือนกันเห็นไหมครับมันจะบอกว่า shutter speed เท่าไหร่ค่า f-stop เท่าไหร่ชดเชยแสงไม้ ISO เป็นยังไงบ้างทีนี้เข้ามาสู่เมนูจริงๆและหน้าแรกนะครับหน้าแรกตัวกล้องสีแดงเนาะ image quality เข้ามาดูกันแล้วก็ /record เนาะอันแรกครับเป็นนะครับ JPEG ตัวนี้เป็นรูปแบบไฟล์ที่เราอยากบันทึกภาพนิ่งหลักๆจะมี2แบบคือ RAW ไฟล์กับ JPEG นะครับทีนี้ถ้าเราไม่เอา JPEG มันจะมี HEIF ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็น High Efficiency สักอย่างหนึ่งให้คุณภาพที่มากขึ้นสูงขึ้นสำหรับภาพนิ่งเนาะก็มีทั้ง420แล้วก็422อันนี้ไปเลือกใช้เอาผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ปกติผมใช้เป็น RAW ไฟล์มากกว่าต่อมาครับ Image Quality Setting หน้านี้ค่อนข้างสำคัญเลยครับมาลองดูกันว่าเพื่อนปรับค่าแบบไหนเนาะอันแรกเราเลือกได้ว่าเป็น RAW คืออันบนนี้เป็น RAW นะครับหรือเป็น RAW บวก JPEG นะครับหรือให้เป็นแค่ JPEG เฉยๆนะตรงนี้ผมจะตั้งค่าหลักเป็น RAW ไว้ทีนี้มาดูกันแล้วมีอะไรต่อนะครับสำหรับการตั้งค่าเป็น RAW ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาอีกอันบนสุด uncompress แล้วก็ไล่ลงมา compress นะครับ LMS แล้วก็เป็น compress อันสุดท้ายตรงกลางตรงนี้จะเป็น lossless compress นะครับแต่ละอันหมายถึงอะไรนะครับ raw ไฟล์ตัวล่างสุดเนี้ยจะมีขนาดไฟล์ที่เล็กที่สุดเพราะฉะนั้นความหมายคือถ้าเมื่อใช้การ์ดเท่ากันตัวนี้จะถ่ายรูปได้เยอะกว่านะครับแต่ถ้าเป็น uncompress ตัวบนสุดนี้นะครับก็จะเป็นอันที่รู้กันว่าเก็บมาทุกเม็ดทุกรายละเอียดเพราะฉะนั้นไฟล์มันจะใหญ่มากอย่างเช่นผมใช้การ์ด256 กิกถ้าผมใช้ตัว compress นะผมอาจจะถ่ายได้ประมาณ 4,000 กว่ารูปเนาะแต่พอเป็น uncompress เหลือแค่ประมาณ 2,200 รูปนี่คือความแตกต่างของไฟล์ตัวนี้เพราะนั้นเลือกใช้เอานะครับแล้วก็เมนูใหม่ๆของ Sony น่าจะมีระดับตามนี้ทั้งหมดละของเดิมจะมีแค่ uncompress เนาะแล้วก็ lossless แล้วก็ compress เลยมีแค่3ระดับเท่านั้นอันนี้เลือกปรับเอานะครับส่วนของผมเนี่ยถ้าใช้งานทั่วไปก็ใช้ compress แต่ถ้าคิดว่าวันนั้นไปถ่ายรูปนกถ่ายรูปสัตว์ที่มันค่อนข้างไกลมากอยากเก็บรายละเอียดเยอะๆผมจะใช้เป็น uncompress ยอมลดรูปลงมาหน่อยนึงแต่ว่าได้คุณภาพแบบเต็มๆออกมาทำต่อได้นะครับอันนี้ลองดูเนาะ
ทีนี้ก็มาเป็น RAW แล้วถ้าเกิดว่าเราปรับเป็น JPEG ล่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็น JPEG เนาะก็เลือกเลยว่า JPEG Quality มี Extra File ละเอียดที่สุดคุณภาพเยอะที่สุดจนถึง Light ตัวนี้ก็คือไฟล์เบาๆใช้งานทั่วไปไม่ได้ซีเรียสมากก็คือตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างเมื่อกี้ที่ผมลองดูถ้าเป็น JPEG ไฟล์นะครับ256 กิกตัวการ์ดเนี่ยมันขึ้นเต็มเลยว่า 9,999 รูปซึ่งจริงๆน่าจะถ่ายได้เยอะกว่านั้นอีกนะครับอันนี้ก็ลองดูแล้วก็ Image Size มีให้เลือก3ระดับ12เมก21เมกแล้วก็50เมกเต็มคุณภาพของมันที่ทำได้ตัวนี้นะฮะผมจะตั้งไว้เป็น RAW นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Compress แล้วก็ต้องบอกว่าตรงนี้มีผลกับการรัวด้วยนะครับว่ากล้อง Sony Alpha 1เนี่ยมันถ่ายได้50 MP เนาะแล้วก็รัวได้30 เฟรม per sec นะครับแต่ว่าต้องตั้งค่าเป็น compress นะครับถ้าตั้งเป็น uncompress หรือเป็นตัวอื่นก็จะได้ที่20 เฟรม per sec นะเพราะนั้นอันนี้ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งข้อสำหรับใครที่เอามาตั้งแล้วว่าเฮ้ยทำไมฉันรัวได้ไม่เต็มความสามารถของตัวกล้องนะครับอันนี้คือ1จุดที่ต้องพิจารณาเนาะcompress ออกไปนะครับทีนี้อันต่อมา aspect ratio นะตัวนี้มันจะมี3:2 4:3 16:9แล้วก็1:1 aspect ratio คืออะไรนะครับ aspect ratio ก็คือสัดส่วนภาพนั่นเองนะครับให้เป็นกว้าง3ลึก2อะไรประมาณนั้นไม่ใช่กว้างสิแนวตั้งแนวนอนประมาณนั้นนะครับให้เป็น3:2 4:3 16:9รูปถ่ายทั่วไปที่ผมถ่ายผมตั้งไว้ที่3:2นะครับแต่ถ้าเป็นวิดีโออย่างอันเนี้ยผมตั้งไว้ที่16:9โดยปกติเนาะหรือบางคนอาจจะถ่ายเป็น1:1ก็ได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ผมตั้งไว้เป็น3:2นะแล้วทีนี้มาดูไฟล์ format ตัวนี้จะเข้ามาในเรื่องของวิดีโอแล้วครับนะครับว่าวิดีโอมันจะมีรูปแบบตั้งแต่ 8K 4K นะครับ HD ตัวนี้และข้างล่างก็เป็นพวก OI เป็นไฟล์ที่ละเอียดมากๆอีกทีหนึ่งนะครับก็ลองดูว่าใช้แบบไหนถ้าเกิดว่าเอาไปตัดต่อในมือถือหรือในคอมที่ไม่ได้แรงมากนะครับผมแนะนำว่าอาจจะแค่ HD หรือ 4K ก็พอไม่ต้องไปตัวอื่นนะครับเพราะของผมเนี่ยผมใช้แค่นี้ผมใช้แค่นี้ S4K ใช้แค่ตัวนี้เลยแล้วก็จบง่ายๆนะครับหรือถ้าใครอยากได้ตัวอื่นก็ลองไปเล่นกันดูนะครับว่าคอมตัดได้ไหมมือถือใช้ได้หรือเปล่าแล้วก็พื้นที่การเก็บไฟล์นะครับมีเพียงพอนะอะไรเงี้ยนะครับทีนี้อันต่อมา Movie Setting ตัวนี้ลองเข้าไปดูกันเนาะ Frame Rate เราจะเซตที่เท่าไหร่ตัวนี้เราตั้งไว้ที่ 4K ใช่ไหมครับแล้วก็มาดูกันว่าทำได้เท่าไหร่ที่50 25แล้วก็100 เฟรม per sec ก็คือต่อวินาทีเนี่ยถ่ายภาพนิ่งกี่ภาพเพื่อมารวมกันเป็นวิดีโอการทำภาพวิดีโอโดยทั่วไปนะครับเวลาที่เราดูตามหนังตามอะไรเงี้ยเขาจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ24ภาพต่อวินาทีนะครับอันนั้นคือมาตรฐานทั่วไปเนาะเพราะนั้นถ้าเราถ่ายมา50ภาพต่อวินาทีเราสามารถเอา50ภาพต่อวินาทีมายืดออกเป็น2วินาทีโดยที่แต่ละวินาทียังมี25ภาพนะครับหรือเรียกว่าการถ่าย slow motion นั่นเอง50ภาพ slow 2 เท่า100ภาพถ่ายมา slow ได้4เท่าถามว่าถ้าถ่ายมา50แล้วมา slow 4เท่าได้ไหมได้แต่ภาพมันจะไม่สมูทมันจะกระตุกเหมือนกันครับถ่าย15เฟรม per sec มาแล้วว่าต่อเป็นวิดีโอต่อได้ไหมต่อได้แต่มันก็จะมีความกระตุกของภาพไม่เนียนตาเนาะทีนี้ movie setting ตัวเนี้ยผมก็จะตั้งอยู่ประมาณ50ครับเผื่อไว้นะเผื่อ slow สักนิดนึงแล้วก็ข้างล่าง record setting ตัวนี้ลองดูมันมี8บิต10บิตเนาะ10บิตก็คือคุณภาพเต็มที่เลยเป็น422ด้วยเพราะนั้นคุณภาพไฟล์คือ200เมกอันเนี้ยต้องบอกว่าถ้าคิดว่าคอมแรงโปรแกรมถึงก็ไปตัวนั้นก็ได้ไม่ติดแต่ในบางโปรแกรมหรือหลายๆโปรแกรมนะครับการที่เราจะใช้ไฟล์422 10บิตเอามาตกแต่งไม่สามารถทำได้ต้องเป็นเวอร์ชั่นเสียตังค์อย่างเช่นผมใช้ DaVinci Resolve ผมใช้ได้แค่4208บิตเท่านั้นผมไป422 10บิตไม่ได้เพราะยังไม่ได้ซื้อตัวเสียตังค์ใช้ตัวฟรีที่เขาให้ใช้นะครับไว้ในอนาคตมีเงินจะไปแน่ๆไอตัวเสียตังค์ตัวสตูดิโอเนี่ยอยากไปเหลือเกินนะครับเดี๋ยวรอก่อนตอนนี้ก็เอาแค่4208บิตกันไปก่อนซึ่งภาพจริงๆมันไม่ได้ถ่ายแล้วลงเลยมันไม่ได้แตกต่างกันหรอกครับยกเว้นเพื่อจะไปแต่งสีเกรดดิ้งอะไรเยอะๆหนักๆอันนั้นจะเริ่มเห็นผลแล้วการทำสีไล่สีมันจะดีกว่าตัวนี้นะผมก็เลือกธรรมดาตัวนี้ไป
แล้วก็ออกมาตัวต่อมาครับ APS-C Shooting ตัวนี้นะครับหรือ S35 หรือ Super 35จะตั้งค่าแบบไหนนะครับเป็นเปิดไว้เป็นออโต้หรือเป็นออฟต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า Super 35คืออะไรนะครับ Super 35เนี่ยมันเป็นลักษณะของที่ว่า Full Frame เซนเซอร์ของเราเนี่ยเป็นเซนเซอร์ Full Frame เนาะขนาดเท่านี้ใช่ไหมครับ APS-C จะเป็นเซนเซอร์ขนาดที่เล็กลงนะครับทีนี้บางคนเขาเอาไปใช้เพื่อเป็น APS-C มันจะมีหลายประโยชน์หลายรูปแบบที่บางคนต้องใช้เลยแหละนะครับแต่สำหรับผมไม่ได้ใช้เพราะว่าเราซื้อ Full Frame เราก็ใช้ Full Frame เต็มเซนเซอร์นะครับอันนี้ก็ไปลองดูกันว่าเพื่อนๆจะใช้หรือเปล่าบางคนอาจจะครอปเหมือนซูมเข้าไปนิดนึงก็เปิดเป็น APS-C ก็ได้ครับนะแต่ว่าถ้าเราเปิดกันสั่นแรงๆเดี๋ยวมันก็ครอปของมันเองแหละต่อมาลอง exposure noise reduction ตัวนี้จะเอาเป็นเปิดหรือปิดนะครับผมก็เปิดไว้ซึ่งจริงๆถ้าถ่ายรอไม่ค่อยมีผลนะครับต้องเป็น JPEG ผมก็เปิดตัวนี้ไว้หน้าต่อมานะครับเมื่อกี้แค่1เดือนนะหน้าต่อมาครับ media format ก็คือการ format การ์ดที่เราถ่ายเสร็จแล้วก็ format เนาะต่อมาก็คือ rec media setting นะครับกล้องของเราเนี่ยมันจะมีช่องใส่เมมอยู่2ช่อง1ช่อง2เนาะเราก็เลือกดูว่าเราจะเซฟอะไรที่ช่อง1เซฟอะไรที่ช่อง2ในกรณีที่เราใส่เมม2ตัวเราอาจจะเลือกใส่ภาพนิ่งทั้ง2ช่องก็ได้ภาพนิ่งที่ต่อเนื่องกันก็ได้นะครับหรือภาพนิ่งที่พร้อมกันไปเลยก็ได้เผื่อการ์ดใบหนึ่งเสียยังมีอีกใบหนึ่งหรือจะแยกเป็นภาพนิ่งและวิดีโอคนละช่องกันก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ไปเลือกใช้กันดูว่าถนัดแบบไหนอันนี้คร่าวๆประมาณนี้ที่ใช้งานนะครับต่อมาในเรื่องของไฟล์ตัวนี้คิดว่าไม่น่าจะมีใช้อะไรเท่าไหร่นะครับถ้าจะใช้ก็มีแค่ตัวนี้ copyright info นะครับเราก็ใส่ชื่อของเราเข้าไปเป็นของเราได้นะครับอันนี้อยู่ที่เราว่าจะเซต copyright ของเรายังไงบ้างตรงนี้เข้าไปเขียนได้ต่อมา shooting mode ตัวนี้ผมเคยทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับพวก memory recall นะครับ ลองไปย้อนดูกันได้เนาะตัวนี้ผมจะตั้งหลักๆไว้ที่ตัวนี้มันจะมี recall custom hold 1 2 3ซึ่งแต่ละอันเนี่ยเราสามารถตั้งค่าไว้เป็น preset ได้เรียกว่าเป็น preset ละกันเนาะอย่างเช่น speed shutter เท่าไหร่ f เท่าไหร่ so เท่าไหร่โฟกัสแบบไหนตั้งไว้เลยกลุ่มนึงแล้วเราก็เอาไปหาปุ่มว่างๆสักปุ่มนึงเอาตัวเนี้ยไปใส่ไว้ในปุ่มนั้นเวลาเราจะใช้งาน preset ชุดนี้เรากดปุ่มนั้นปุ่มเดียวปุ๊บ preset ขึ้นมาเลยเราสามารถใช้งานได้เลยยกตัวอย่างเช่นผมถ่ายนกใช่ไหมครับแล้วก็บางจังหวะผมถ่ายคนถ่ายนกเนี่ยเราใช้สปีดชัตเตอร์เยอะเนาะสมมุติว่านกมันบินอะไรเงี้ยเราใช้สปีดชัตเตอร์แบบ3,200 4,000แต่ถ่ายคน200ก็เหลือแล้วครับบางที200 300ประมาณนี้400เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งค่าในการถ่ายคนไว้แล้วพอเราจะหันกลับไปถ่ายนกเราต้องตั้งค่าใหม่ทั้งหมดมันเสียเวลามันไม่ทันแล้วกดพรีเซตตัวนี้ปุ่มเดียวปุ๊บมันพร้อมใช้งานสำหรับการถ่ายนกได้เลยอันนี้คือข้อดีของตัวนี้มีให้เล่น3อันลองไปปรับเล่นกันดูเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับมาดูกันโปรแกรมตั้งเป็นอะไรเบอร์1เลยมาลองเซตไปพร้อมกันเนาะเบอร์1ผมตั้งเป็นแมนนวลนะครับแล้วก็ aperture ตั้งไว้กว้างสุดไปเลย1เนาะ shutter speed ตัวนี้ตั้งเป็น250ครับ drive mode นะครับเป็นตัวนี้เป็นชุด high ละกันเพราะกล้องตัวนี้ถ้า high plus มันคือ30 frame per second เนาะ high มันคือ20เอาแค่20พอนะครับแล้วก็ exposure comp ตัวนี้นะครับสามารถตั้งชดเชยแสงได้แต่ว่าผมจะไปปิดช่องข้างหน้าตรงนี้จะไปปิดช่องตรงนี้ออกเห็นไหมครับเพื่อว่าเวลาเรากดใช้แล้วนะครับตัว exposure comp ตัวนี้มันจะไม่ปรับไปด้วยมันจะเป็นเหมือนกับที่เราตั้งอยู่หน้างานณตอนนั้นเพราะบางครั้งสภาพแสงมันใกล้เคียงกันเนาะเราก็จะไม่ไปแตะไอตัว exposure comp ตัวนี้นะครับทีนี้ลงมา ISO นะครับผมตั้งเป็น auto แล้วก็ metering mode คือโหมดวัดแสงใช้เป็น multi นะครับคือเฉลี่ยนะครับ focus mode ตัวนี้เป็น continuous AF ใช้เป็นตัวนี้เลยนะก็คือโฟกัสมันจะติดตามวัตถุไปตลอดผมว่าใช้กับคนก็ดีเหมือนกันครับตัวนี้แล้วก็โฟกัส area ผมจะใช้เป็นตัวนี้ครับ S focus tracking S นะครับแล้วก็ AF tracking sensitivity ก็ใช้เป็นตัว3 AF tracking คืออะไรก็คือความไวในการ track ตัววัตถุนั่นเอง
นะครับว่าให้มันเกาะหนึบหรือให้มันสับเปลี่ยนมาเร็วๆนะครับตัวนี้ผมเลือกที่เบอร์3ตัวนี้ได้ตรงนี้เนาะแล้วก็ AF on เปิดอยู่แล้ว auto focus นะครับแล้วก็ลงไปที่ register อันนี้เสร็จแล้วตัว1นะครับตัว2ไปลองตั้งกันดูว่าใช้แบบไหนนะครับอันนี้คร่าวๆประมาณนี้เนาะแล้วก็ทีนี้ลงมาที่ drive mode นะครับ continue shooting speed อย่างที่เห็นไหมครับ high 20 เฟรม mid 15 เฟรมแล้วก็ low คือ5 เฟรมเนาะแต่ถ้าเป็น high plus นะครับก็คือ30 เฟรม per sec เต็มสปีดของเขานะครับอันนี้ผมก็ลีฟไว้แบบนี้แหละไม่ได้ไปยุ่งอะไรนะครับแล้วก็ self timer ปกติตั้งนับเวลาถอยหลังถ่ายตัวเองกี่วิครับหรือตั้งถ่ายภาพวิวภาพแล้วไม่อยากให้ขาตั้งกล้องมันสั่นผมก็จะใช้เป็นงานตั้งเวลาถอยหลังเนาะกดแล้วก็ปล่อยทุกอย่างมันนิ่งก่อนแล้วภาพก็จะบันทึกเพราะฉะนั้นเราจะได้ภาพที่คมชัดนะครับผมตั้งประมาณ5 วิbracket ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ interval shoot ไม่ได้ใช้เป็นเหมือนถ่ายน่าจะเป็นพวกทำแลบแนวนั้นนะครับแล้วก็อีก1ฟังก์ชันเด่นของเขาคือตัว pixel shift multi shoot นะครับก็คือว่าอย่างไฟล์50 ล้านของ Sony A1 เนาะถ้าใช้โหมดนี้ไฟล์จะเป็น199 ล้านนะครับคือไฟล์ใหญ่มากผมลองถ่ายดูแล้วตั้งถ่ายมา16 ภาพแล้วเอามารวมกันนะครับเป็น1ภาพออกมาความละเอียด 1.6 หรือ 1.7 กิกะไบต์ต่อ1ภาพนะครับภาพเดียวนะครับก็ลองดูว่าอาจจะมีโอกาสได้ใช้นะครับไปเล่นกันตัวนี้ทีนี้ข้อต่อมา Shutter นะครับ Shutter เป็น Silent Mode Setting ตัวนี้เรากดเข้าไปดูได้เนาะSilent Mode คืออะไรอย่างเช่นผมถ่ายด้วย Electronic Shutter ถ้าเปิด Silent Mode เสียงจะหายไปแต่ถ้าปิด Silent Mode เราจะยังได้ยินเสียง Shutter แก๊กๆทุกครั้งเวลาเรากดถ่ายทำให้เรารู้ว่าถ่ายแล้วนะกดถ่ายอยู่นะแต่ในบางสถานการณ์ครับอย่างเช่นการเข้าไปดูการแสดงในที่เงียบๆเราอาจจะไม่อยากให้มีเสียงชัตเตอร์เนี่ยมารบกวนคนรอบข้างด้วยเนาะแล้วก็รบกวนการแสดงเพราะฉะนั้นเราจะปิดเสียงทุกอย่างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องไอ้ตัวโฟกัสนะครับถ้าเกิดเป็น Continuous Art Focus มันจะไม่มีเสียงยืนยันการโฟกัสปิ๊บนะครับแต่ถ้าเป็น Single Shot มันจะพอโฟกัสเข้าบนจะดังปึ๊บซึ่งในบางสถานการณ์มันก็จะไปรบกวนคนอื่นเหมือนกันนะอันนี้ต้องระวังไว้ใช้ร่วมกับ Silent Mode สำหรับการเข้าสถานที่ที่ต้องระวังเรื่องเสียงแล้วก็เรื่องมารยาทด้วยเหมือนกันอันนี้ลองดูนะผมเปิดไว้ผิดผมปิดไว้ผมปิดโหมดนี้โดยให้มันมีเสียงไว้นะครับSilent Mode เนาะทีนี้ Shutter Type มาลองดูกันบางคนมีอิเล็กทรอนิกส์บางคนมีเมคานิกเลือกเอาว่าใช้แบบไหนนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนใช้งานเนาะส่วนมากผมจะใช้เป็นเมคานิกนะครับเพราะว่าเมคานิกเนี่ยเป็นการปิดม่านแบบเมคานิกจริงๆเลยมีม่านปิดเปิดนะครับซึ่งข้อดีคือมันจะป้องกันพวกฟลิกเกอร์ได้ประมาณ1นะครับมันจะป้องกันฟลิกเกอร์ได้ประมาณ1ฟลิกเกอร์คือแสงไฟกระพริบที่เป็นเส้นบนภาพเรานะครับเพราะจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์รุ่นเก่าๆมันจะป้องกันตัวนี้ไม่ได้พอถ่ายมาปุ้งขึ้นมาเลยเส้นขึ้นมาเลยโดยเฉพาะการเข้าในโรงละครในอะไรเงี้ยเจอประจำนะครับทีนี้มันก็มีมาให้เลือกว่าเป็นเมคานิกหรือเป็นอิเล็กทรอนิกส์แต่ว่าถ้าอยากรัวเร็วๆก็ต้องเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งอิเล็กทรอนิกส์ข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันจะทำให้เกิด rolling shutter effect นะครับแต่ตัวนี้เป็น Sony Alpha One มีการป้องกันหรือว่าลดนะครับลดเปอร์เซ็นต์การเกิดเจ้าตัว rolling shutter effect ไปได้เยอะเหมือนกันเพราะนั้นเราใช้ได้อย่างสบายใจครับเนาะอันนี้ก็ลองดูใช้แบบไหนนะครับ shutter type ผมเป็นอิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆเลยทีนี้ต่อมา image stabilization หรือกันสั่นนั่นเองนะครับ steady shot ชื่อของ Sony เขามาลองดูเปิดหรือปิดก็แน่นอนครับเปิดไว้อยู่แล้วแหละตัวนี้เนาะแล้วก็ steady shot adjust ตัวนี้เราจะปรับเองหรือให้เขาตั้งเป็นออโต้ก็เปิดเป็นออโต้ก็ได้ครับไม่มีปัญหาทีนี้ซูมการซูมตัวนี้จะเป็นการซูมโดยการครอปภาพเข้าไปดึงภาพนะครับไม่ได้เป็นการซูมด้วยเลนส์หรือออปติคอลเพราะฉะนั้นการซูมแบบนี้จะทำให้ภาพสูญเสียรายละเอียดแล้วก็คุณภาพไปบ้างเหมือนกันอยู่ที่มากน้อยขึ้นกับปริมาณการซูมของเพื่อนๆแล้วก็รุ่นของกล้องด้วยเหมือนกันนะครับตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะไม่ใช้งานตัวนี้ปิดไปแล้วก็ต่อมาครับตัว shooting display ตัวนี้ลองดูว่าเราอยากให้มันมีอะไรบ้างมีกริดลายไหมบนหน้าจอให้มีจุดตัด9ช่องหรือเปล่าผมชอบให้มีผมก็เปิดไว้
นะครับแล้วก็กลิกลาย type อยากได้แบบไหนเข้าไปตั้งได้เลยตัวนี้มีให้ดูหลายรูปแบบเห็นไหมครับเราเอาแบบ rule of thirds ธรรมดาก็พอไหมนะฮะตัวนี้เป็นจุดตัด9ช่องเนาะอันนี้คือชุดแรกของเมนูของกล้องตัวนี้นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะทีนี้มาถึงตัวชุดที่2ก็คือตัวนี้นะครับเป็น exposure แล้วก็ color ตัวนี้การตั้งค่าต่างๆก็ลองไปดูกันนะว่ามีอะไรยังไงบ้าง exposure แน่นอนครับประกอบด้วย3อย่าง shutter speed ค่า f แล้วก็ ISO ตัวนี้เริ่มมาด้วยค่า ISO ครับลองดูกันว่าเราจะตั้งที่เท่าไหร่ ISO ผมตั้งเป็น auto นะครับแล้วก็ช่วงการใช้งานอันนี้แล้วแต่เพื่อนรับได้เลยนะบางคน 6,400 บางคน 10,000 บางคน 50,000 ก็เนี่ยก็รับได้อันนี้แล้วแต่ต้องไปลองเล่นกันดูผมจะตั้งไว้ที่ประมาณคร่าวๆคือ 32,000 อยู่แค่นี้100 ถึง 32,000 ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ISO range limit ให้เราตั้งบวกลบก็ตั้งเต็มที่ไปก็ได้ครับสำหรับตัวนี้นะฮะทีนี้ออกมา exposure compensate คือการชดเชยแสงเราจำเป็นต้องชดเชยแสงไหมในบางสถานการณ์นะครับเราอยากให้ภาพสว่างชดเชยบวกอยากให้ภาพมืดชดเชยลบนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆแต่จริงๆมันมีอะไรที่มากกว่านั้นสำหรับการชดเชยแสงเนาะอาจจะต้องลึกๆแล้วต้องไปเรียนรู้กันอีกทีนึงนะครับแล้วอันนี้ก็คือเป็นการวัดแสงนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าโหมดการวัดแสงก็เป็นมัลติตัวนี้นะฮะแล้วก็ flash ไว้บาลานซ์การตั้งค่าไว้บาลานซ์คืออุณหภูมิสีหรืออุณหภูมิแสงนะครับว่าอย่างเช่นมันจะมีตั้งแต่ 2,007 จนถึง 6,000 7,000 อะไรเงี้ยนะครับสำหรับอุณหภูมิแสงซึ่งแสงกลางๆอยู่ที่ประมาณ 5,500 เคลวินนะครับแสงสว่างๆแบบนี้ตรงกลางทั่วไปอย่างเงี้ยก็คืออยู่ประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้าเราอยากให้แสงมันออกภาพโทนภาพมันออกเหลืองๆส้มๆเราก็เร่งขึ้นไปสูงให้อุณหภูมิสูงแต่ถ้าเราอยากให้ภาพมันออกฟ้าๆมนๆเงาๆหน่อยเราก็ลดลงไปทางด้านล่างไป 2,000 3,200 หรืออะไรเงี้ยไปตรงนั้นก็ได้เหมือนกันอันนี้ลองเล่นดูว่าอยากได้แบบไหนส่วนมากผมตั้งเป็นออโต้ครับให้กล้องมันจัดการเพราะว่าผมถ่ายเป็นraw ไฟล์เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้เรามาปรับทีหลังได้ทั้งหมดอยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับ color tone ตัวนี้ก็ลองดูว่าอยากได้แบบไหนนะครับอย่างที่ผมบอกไปมี creative look มี picture profile นะครับแล้วก็มี derange optimizer ตัวนี้นะมันจะปรับค่าด้วยนะเอา level 1 2 3 4 5ให้มันชดเชยแสงได้มากน้อยขนาดไหนซึ่งตัวนี้ผมก็ปิดไปนะครับต่อมา1เรื่องสำคัญของการถ่ายรูปเลยนะครับตัวนี้ก็คือการโฟกัสนั่นเองการโฟกัสแบ่งเป็น2รูปแบบคือ1ออโต้โฟกัสกล้องโฟกัสให้2 manual focus หรือเราหมุนโฟกัสเอาเองนะครับทั้งคู่มีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันเนาะเดี๋ยวไว้จะอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรบ้างนะทีนี้ไปดูก่อนว่าตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับออโต้โฟกัสอันแรกนะครับไป priority set in AFS หรือ auto focus แบบ single shot นะครับไม่ได้ติดตามวัตถุเนาะเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างมี3รูปแบบ AF มี release แล้วก็ balance emphasis ให้ดูก่อนตัวนี้มันคือว่าเราจะกดถ่ายรูปได้ไหมถ้าโฟกัสยังไม่เข้าข้อแรกที่เป็น AF คือต้องภาพคมโฟกัสเข้าก่อนถึงจะกดถ่ายได้ถึงเราจะกดยังไงถ้ามันไม่เข้าไม่คมมันก็จะไม่ถ่ายให้นะครับอันนี้คือ AF เนาะอันที่2 Release ถ้าเรากดไม่ว่าภาพจะเข้าหรือไม่เข้าจะคมหรือไม่คมกล้องจะถ่ายทั้งหมดอันที่3 Balance Emphasis ก็คือกล้องคิดให้นั่นแหละอยู่ตรงกลางว่าจะเลือกแบบไหนนะครับตรงนี้ผมจะตั้งค่าไว้ที่ Release เพราะอะไรนะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวตรงนี้ให้ดูก่อนผมตั้งทั้ง2อันเลยนะครับ AFS และ AFC ผมตั้งเป็น Release ทั้งคู่นะครับอย่างนี้ครับข้อหนึ่งคือการที่จะโหลดให้ได้ 30% ของ Alpha 1เนาะเพื่อนๆต้องตั้งตัวนี้เป็น Release ก่อนข้อกำหนดของเขาเพราะฉะนั้นผมตั้ง Release 2บางครั้งการถ่ายรูปนะครับกล้องมันคิดให้เราแหละว่าเฮ้ยต้องชัดก่อนถึงถ่ายมันอาจจะเป็นเพียงแค่เสี้ยววินาทีแต่เสี้ยววินาทีนั้นมันอาจจะเป็นเสี้ยววินาทีที่เราได้ภาพเจ๋งๆก็ได้ครับเนาะแล้วเราได้มาชัดไม่ชัดไม่รู้เราไปลบไปเคลียร์ทีหลังได้แต่ถ้าเราไม่ได้เลยเราไม่มีอะไรในมือเลยนะครับเพราะฉะนั้นเซตตัวนี้ไว้ก่อนเนาะเข้าใจไหมครับตัวนี้งงไหมไม่งงเนาะ
ไม่ว่ากล้องจะโฟกัสเข้าหรือไม่เข้าเอาไว้ว่าไม่ว่ากล้องจะเข้าใจยังไงก็ตามถ้าเรากดกล้องต้องถ่ายบางรูปเราเห็นว่ามันเข้าแล้วแหละแต่กล้องคิดไม่ทันก็มีนะครับหรือเรามองกันคนละจุดสิ่งที่ชัดของกล้องสิ่งที่ชัดของเราอาจจะไม่ตรงกันก็ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ Set Release ครับทีนี้อันต่อมาครับAF Tracking Sensitivity เข้าไปดูกันมีตั้งแต่1 Lock On จนถึง5 Responsive ตัวนี้คืออะไรนะครับเวลาเราถ่าย subject สักอย่างหนึ่งอย่างเช่นผมถ่ายนกเกาะอยู่บนกิ่งมีพุ่มไม้ปะปายอยู่ข้างหน้านะครับเป็นรูเข้าไปแล้วนกยืนอยู่ตรงกลางถ้าเราใช้ Lock On เบอร์ 1อันนี้ตามคอนเซปต์ก่อนนะ Lock On เบอร์ 1ล็อกที่ตัวนกปึ้งไม่ว่านกจะบินไปไหนก็ตามนะครับโฟกัสก็จะเกาะติดตามไปกับนกอันนี้ตามคอนเซปต์นะแต่ถ้าเป็น responsive เบอร์ 5เราโฟกัสเข้าไปที่นกปึ้งพอนกบินออกจากพุ่มนั้นปุ๊บนกบินตัดหลังต้นไม้ใช่ไหมครับพอนกบินตัดหลังต้นไม้ปุ๊บโฟกัสไปจับอยู่ที่ต้นไม้ข้างหน้าแทนแล้วตัวนกไปแล้วอันนี้คือคอนเซปต์หรือการใช้งานคร่าวๆของตัว AF Tracking Sensitivity จะทำงานเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเข้าใจเนาะเขาถึงมีตรงกลางมาให้ว่าล็อกประมาณ1ย้าย subject ประมาณ1อันนี้แล้วแต่ลองปรับลองใช้งานกันดูว่าสะดวกแบบไหนนะครับที่ผ่านมาผมลองเบอร์5และเบอร์1ทั้ง2อย่างนะครับเบอร์5ผมมีความรู้สึกว่าในการที่นกบินผ่านแล้วเราสะบัดกล้องเข้าไปจับโฟกัสมันจะเข้าง่ายกว่าแต่จริงๆมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นเนาะความไวในการเข้าโฟกัสมันควรจะเท่ากันแต่ส่วนตัวเองรู้สึกว่ามันทำให้เราถ่ายภาพนกบินได้ง่ายกว่าในการสะบัดกล้องเข้าไปแล้วไปล็อกโฟกัสตัวนกง่ายกว่าการใช้เบอร์1นะครับแต่พอใช้เบอร์1สมมุตินกเกาะอยู่แล้วนกจะบินโฉบลงมาอย่างเงี้ยเราเกาะด้วยเบอร์1มันจะเป็นอะไรที่มันแม่นยำกว่าไม่ว่านกจะบินผ่านอะไรนะครับมันก็จะยังโฟกัสล็อกอยู่ที่ตัวนกโดยเฉพาะเป็น Alpha 1 ด้วยผมลองล็อกโฟกัสดูแล้วก็แกล้งโยกให้นกหลุดออกไปนอกเฟรม EVF เรามองไม่เห็นเนาะโฟกัสมันก็หาไม่เจอแล้วก็ยกกลับมาให้นกเข้าไปอยู่ใน EVF ใหม่นะครับตัวโฟกัสมันก็วิ่งกลับไปจับที่นกเหมือนเดิมอันนี้คือข้อดีเก่งมากๆนะครับอันนี้ต้องบอกเลยอันนี้ลองไปปรับตั้งกันดูนะครับผมตั้งช่วงนี้ผมกำลังลองที่ตัวเบอร์1อยู่นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเบอร์3ไปก่อนต่อมา AF Illuminator ตัวนี้ความเข้าใจของผมก็คือเป็นเรื่องของการใช้แสงหรือสัญญาณในการช่วยโฟกัสในที่มืดหรือแสงน้อยนะครับอันนี้แล้วแต่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้ผมก็เปิดออโต้ไปแล้วก็มาที่ตัวนี้ตัว Pre AF กล้องจะพยายามหาโฟกัสอยู่ตลอดเวลานะบางครั้งมันก็ดีนะครับเพราะว่ามันช่วยให้เราโฟกัสได้เร็วขึ้นแต่ว่าการใช้งานของผมเนี่ยบางครั้งนะเรารู้ว่านกเกาะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วนกก็จะบินทางเนี้ยเราก็จะเอาโฟกัสเนี่ยให้มันไปอยู่ใกล้ๆนกตรงนั้นก่อนเพื่อว่าเวลานกออกบินเรายกขึ้นมาโฟกัสจะได้ไม่ต้องวิ่งเยอะต้องยอมรับว่าโฟกัสมันเร็วแล้วนะครับแต่บางจังหวะบางครั้งมันเร็วไม่พอเราก็ต้องช่วยมันบ้างเอาระยะโฟกัสไปทิ้งไว้ให้มันใกล้ๆจุดที่เราต้องการโฟกัสถูกไหมครับทีนี้ถ้าเราเปิด Pre AF บางทีเรายกไปตรงไหนไม่รู้แล้วกล้องมันไปเผลอโฟกัสตรงนู้นซึ่งมันไกลมากเลยกว่ามันจะดึงกลับมาเพื่อเข้าระยะมันไม่ทันละนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะปิดไปเนาะผมจะไม่ใช้งานตัวนี้ทีนี้มาที่ Focus Area มีอะไรบ้างตัวนี้ Focus Area เนาะเราใช้รูปแบบยังไงบ้างมันมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวลองเข้าไปดูตัวนี้มี Y ก็คือเต็มทั้งเฟรมนะครับมีโซนเราเลือกโซนนิ่งได้ตัวนี้เป็นโซนนี้ตัวนี้ปรับได้นะต่อมาเป็น Center Fix ก็คืออยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็เป็น Spot เป็นจุดเป็น M เป็น L เป็น S นะครับแล้วก็เป็นtracking แบบ expand spot ตัวนี้เราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเกี่ยวพันกับตัวต่อไปก็คือ focus area limit ลองกดเข้าไปดูตัวนี้มันจะมีช่องให้เราติ๊กเลือกการใช้โฟกัสทั้งหมดเลยอันไหนที่เราใช้โฟกัสติ๊กไว้อันไหนที่ไม่ได้ใช้เอาออกนะครับผมจะเอาแถวบนออกทั้งหมดเลยตัวนี้ส่วนแถวล่างก็จะเก็บไว้แค่บางตัวเท่านั้นผมจะใช้แค่ Y Zone
นะครับแล้วก็ expand spot ใช้แค่นี้ที่ใช้อยู่ประมาณแค่นี้แล้วก็โอเคนะครับต่อมาตัวนี้ switch v/h af area เท่าที่ผมเข้าใจมันคือลักษณะของการเลือกจุดโฟกัสเวลาเราตั้งกล้องแนวนอนกับแนวตั้งสมมติเราถ่ายแนวนอนเราเลื่อนโฟกัสไปด้านขวานะครับพอเราเลื่อนเป็นแนวตั้งปุ๊บมันก็ไปอยู่จุดอื่นเนาะทีนี้พอเราเอากลับลงมามันก็จะกลับมาอยู่จุดเดิมให้เราอันนี้คือไอเดียของฟังก์ชันตัวนี้เท่าที่ผมเข้าใจซึ่งก็เอาจริงไม่ได้ใช้งานเลยนะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้อะไรแล้วทีนี้ต่อมาครับ Face หรือว่า Eye Auto Focus ตัวนี้เราจะเปิดให้โฟกัสตาไหมมาดูอันแรกตัวนี้โฟกัสตาหรือเปล่าแน่นอนครับต่อมาครับเราเลือกได้ว่าเราจะให้กล้องเนี่ยมันรู้จักว่ามันจะต้องโฟกัสไปที่คนสัตว์หรือนกนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ลองเลือกเอาว่าจะใช้แบบไหนเนาะเป็น Human นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Subject ตัวนี้ให้มันอยู่ครบเลยไหมนะครับว่าหรือว่าเราจะใช้แค่บางอย่างเวลาเราเลื่อนสับไปสับมาจะได้เร็วขึ้นนะสำหรับตัวนี้ตาซ้ายตาขวาซีเรียสไหมลองเลือกดูนะครับตัวนี้แล้วก็ Face Memory คือการบันทึกใบหน้าของคนที่เราต้องการถ่ายลงไปสมมุติเราไปงานรับปริญญาเจอคนนัก10 คนยืนอยู่ด้วยกันนะครับเรายกกล้องขึ้นมาถ้าเรามีคนที่เราบันทึกหน้าไว้กล้องมันก็จะไปจับที่คนนั้นก่อนอันนี้คือคอนเซปต์ของตัวนี้นะครับลองดูกันนี่ Face Memory New Registration ลงไปเลือกใช้กันได้แล้วก็เนี่ย Auto Magnifier in MF ตัวนี้ก็คือว่ามันจะเป็นระบบช่วยในการ Manual Focus นะครับ Manual Focus คือการที่เราต้องยกกล้องขึ้นมาส่องใช่ไหมครับแล้วเราก็หมุนวงแหวนปรับโฟกัสเพื่อให้ภาพมันชัดเองบางครั้งภาพมันอยู่ไกลตัวนี้จะมาช่วยเราซูมภาพขยายเข้ามาปึ้งตามขอบเขตพื้นที่โฟกัสที่เราเลือกไว้ให้เราดูว่าเฮ้ยมันชัดหรือยังนะครับตัวนี้ในการปรับหมุนมันจะเห็นภาพตัวนี้ค่อนข้างชัดเหมือนกันอันนี้ช่วยได้เยอะจริงๆตัวนี้ต้องใช้นะครับแล้วก็ Focus Magnify Time ก็ no limit ครับเราปรับหมุนเท่าไหร่มันก็อยู่เท่านั้นจนกว่าเราจะแตะโฟกัสครึ่งหนึ่งมันก็จะฟุบกลับมาให้เราที่ขนาดภาพปกตินะฮะตัวนี้ทีนี้ต่อมา Peaking Display จะใช้หรือเปล่า Peaking Display เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับคนที่ชอบใช้สำหรับคนที่ชอบเล่น Manual Focus นะครับอย่างเช่นว่าเวลาเราถ่ายภาพถ้าเราใช้ Auto Focus เนาะมันก็จะไม่มีตัวนี้ขึ้นมาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ Manual Focus นะครับแล้วเราเปิดตัว Peaking Display เวลาเราหมุนโฟกัสเราจะเห็นคลื่นสีแดงสมมติผมตั้งเป็นสีแดงเนาะคลื่นสีแดงวิ่งเข้าวิ่งออกตามโฟกัสคลื่นสีแดงตัวนั้นคือมันจะบอกเราว่าระยะชัดอยู่ตรงไหนสมมุติใกล้สุดมีคนตรงกลางมีต้นไม้ไกลสุดมีรถนะครับเวลาเราหมุนเข้าหมุนออกตัวนี้ด้วยตัววงแหวนปรับโฟกัสนะครับไม่ใช่การซูมเส้นสีแดงตัวนี้กลุ่มสีแดงมันจะวิ่งเข้าวิ่งออกตามวงแหวนโฟกัสของเราอยากให้ชัดที่ไหนเราเอาสีแดงเนี้ยไปหยุดตรงนั้นอันนี้ต้องเลือกดูซึ่งผมไม่ถนัดผมถนัดใช้ตัวที่มันซูมแล้วเราหมุนดูเองดีกว่าตัวนั้นชัดกว่านะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบถ้าถ่ายภาพอะไรที่มันใหญ่ๆใช้ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะแต่ผมถ่ายนกบางทีกว่ามันจะเห็นเข้าใบไม้กับนกมันอยู่ใกล้กันมากเข้ากันอะไรเงี้ยบางทีมันไม่ทันละผมก็เลยไม่ค่อยใช้ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ Peaking Level แล้วก็ Peaking Color เนี่ยมีบอกเขียวเหลืองแดงไม่มีเขียวขอโทษแดงเหลืองน้ำเงินขาวเลือกเอาชอบแบบไหนนะครับส่วนมากก็ใช้สีแดงเนาะตัวนี้จบกลุ่มของโฟกัสไปแล้วเรียบร้อยนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลองสอบถามเข้ามาอันนี้ก็เป็นส่วนที่ผมใช้ประจำใช้บ่อยๆเนาะก็ออกมาเล่าให้ฟังกันว่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวนี้ทีนี้ต่อมาครับที่ playback หรือก็คือเวลาเรากดดูรูปนั่นเองเนาะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง playback target คืออะไรอันแรกเลยคือนี่ครับเราจะเข้าไปดูกันว่าเราจะเลือก playback รูปจากสล็อตไหนที่เราใส่การ์ดไว้แต่ถ้าเราใส่ช่องเดียวก็ไม่มีปัญหาครับมันก็เล่นที่สล็อตที่เราใส่ไว้นั่นแหละ selection ตัวนี้คือใส่พวก rating ใส่ rating รูปถ้าใครอยากใส่ rating รูปตั้งแต่ตอนดูหรืออะไรเงี้ยครับก็เข้ามาปรับเล่นตรงนี้ได้มันจะมี2รูปแบบเนาะ1คือใส่ rating กับ2คือใส่รูปกุญแจใส่รูปกุญแจเนี่ยถ้าเรากดลบรูปปกติมันจะไม่หายนะครับแต่ถ้าใส่ rating ลบจะหายนะครับอันนี้ต้องระวังนะอย่าสับสนนะครับต่อมาเรื่องของ delete
นะครับเวลา delete รูปที่ดูมันจะมี2รูปแบบคือกด delete แล้วก็เลื่อนไป confirm แล้วก็กด delete อีกทีหรือกดปุ่ม delete 2 ทีปึ้งลบรูปเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวให้ดูนะเปิดรูปขึ้นมาปึ๊บกด1 2ลบเลยตัวนี้ก็จะง่ายกว่าตัวนี้รูปที่ delete เนาะมันจะอยู่ตรงนี้ครับ delete pressing twice นะครับผมเลือกตรงนี้เป็น on โอเคคือถ้าเรากดปุ่มนี้นะครับ2 ทีเวลาดูรูปรูปจะโดนลบเลยมันเร็วผมชอบตัวนี้นะครับเสร็จต่อมาตัวนี้ edit จำเป็นไหมต้อง edit รูปในกล้องผมไม่เคยใช้ตัวนี้นะครับ viewing ก็ผ่านไป playback option นะครับตัวนี้มีอีก1ฟังก์ชันสำคัญก็คือว่ามาดูกันครับที่ตัว playback option เนาะมันจะมี display as group ตัวนี้สมมุติเราถ่ายรูปรวมมา10รูปปุ้มมา10รูปถ้าเรา display as a group นะครับเวลาเราเปิดมาปุ๊บรูปเนี้ยมันจะอยู่ในกรุ๊ปเดียวกันเราต้องกดเข้าไปดูอีกทีนึงแต่เราจะรู้ว่าเนี่ยคือเซตกรุ๊ปที่เราเลือกไว้แล้วเมื่อกดเข้าไปดูแล้วนะครับสมมุติ10รูปเราชอบ2รูปนะครับเราก็ใส่กุญแจไว้ที่2รูปนั้นแล้วเราก็ออกจากกรุ๊ปมาแล้วก็กด delete 2 ทีปึ้งลบมันจะลบ8รูปที่เราไม่เลือกออกและเหลือ2รูปที่เราใส่กุญแจนะครับใส่กุญแจไว้มันก็ช่วยสำหรับคนที่ชอบถ่ายรัวแล้วเลือกรูปว่าเฮ้ยชอบแค่นี้แหละไม่ได้ใช้ทั้งหมด10รูปที่รวมมาหรอกมันจะช่วยได้อันนี้เร็วนะครับอันนี้ฝากไว้แล้วก็ display rotation อันนี้ออโต้แน่นอนนะครับตัวนี้คร่าวๆเนาะมาที่ตัวสีเหลืองกระเป๋าสีเหลืองเนาะตั้งวันที่เวลา NTSC PAL ตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนึงคือ operation customize คือตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่าเราตั้งช็อตคัทของกล้องหรือปุ่มต่างๆเพราะว่ากล้อง Sony อย่าง Alpha 1นะครับหรือ Alpha 7 Mark IV เขาจะมีปุ่มคัสตอมมาให้4ปุ่ม3ปุ่มอันนี้แล้วแต่รุ่นนะครับอย่างเป็นถ้าเกิดเป็นตัวA7CR ตัวนี้ก็มี C1 มาให้ตรงนี้นะครับแล้วก็มีปุ่มอื่นนิดหน่อยในการตั้งค่าได้แต่ถ้าเป็น Alpha 1นะครับมี4ปุ่มมี C4 มาให้ C1 C2 C3 C4 แต่ถ้าเป็น Alpha 9 Mark III นะครับมีตั้งแต่ C1 ถึง C5 อันนี้แล้วแต่ลองไปตั้งค่ากันดูนะว่าในแต่ละค่าเนี่ยตั้งค่าอะไรบ้างสำหรับกล้องตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆตัวนี้เราเข้ามาที่นี่ครับ Custom Key Dial Set แล้วกดเข้าไปนะครับเราจะเห็นว่าในแต่ละปุ่มของกล้องเนี่ยมันจะมีบอกเลยว่าปัจจุบันเป็นอะไรและเราต้องการตั้งค่าให้มันเป็นอะไรผมทำให้ดูข้าวหนึ่งนะอย่างเช่นตัวนี้เบอร์2เดิมเป็น AF on คือตัวนี้ถูกไหมครับผมกดเข้าไปปุ๊บใช่ไหมทีนี้ผมจะมันตั้งค่าไปตัวนี้ที่เราตั้งไว้แล้วอยู่ไหนนะนี่ drive mode shooting mode custom hold ที่เราตั้งค่ากันไว้เมื่อสักครู่ลองดูกันเข้าไปที่ตัวนี้กดเข้าไปเลยครับมันจะมาให้ดูเหมือนที่เราตั้งค่าเมื่อกี้เห็นไหม manual exposure f นะครับ1 shutter speed 250 continue shooting exposure ไม่ปรับนะครับ ISO เป็น auto metering mode เป็น multi นะครับ focus mode เป็น continue AF focus area เป็น tracking นะครับเลือกเข้าไปดู tracking S ตัวนี้นะครับแล้วก็ AF track sense เบอร์3 AF on เสร็จแล้วก็ register กดเข้าไปตึ้งเรียบร้อยนะครับตอนนี้ปุ่มที่เราตั้งตัวนั้นมาอยู่ที่ตัวนี้แล้วครับไม่ว่าเราจะตั้งค่ากล้องยังไงก็ตามถ้าเรากดปุ่มนี้ปุ๊บค่าทั้งหมดจะกลับมาเป็นตัวที่เราตั้งไว้ยกเว้น exposure comp ที่เราไม่ได้ตั้งไว้ตัวเดียวอันนี้เข้าใจเนาะสำหรับตัวนี้นะครับตัวอื่นเดี๋ยวลองไปตั้งกันดูครับว่าจะถนัดใช้งานแบบไหนนะครับอันนี้สำหรับภาพนิ่งเนาะอันแรกลงมาอีกอันนึงเป็นสำหรับวิดีโอตั้งแยกได้เหมือนกันและต่อมาครับ Custom Key Setting สำหรับการดูรูปและอีกตัวหนึ่ง FN Menu Setting ก็คือตัวนี้นะครับว่าเราอยากให้มีอะไรอยู่บ้างเนาะตัวนี้แล้วก็อีกอันที่สำคัญครับ Different Set for Still and MV ตัวนี้บางคนตั้งค่ากล้องแล้วรำคาญมากว่าต้องคอยปรับไปปรับมาระหว่างภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเนาะทีนี้ถ้าเราอยากปรับแยกกันล่ะทำยังไงเข้าไปที่ตัวนี้ครับนี่ดูเลย Different Set เราอยากจะตั้งค่าอะไรบ้างให้มันแยกกันระหว่างภาพนิ่งและวิดีโอเนาะทั้งหมดครับ
aperture shutter speed ISO exposure commentary mode white balance picture profile ทั้งหมดเลยพูดง่ายๆปรับแยกกันเพราะส่วนมากเท่าที่ใช้งานมาก็ปรับแยกกันนะจริงๆแล้วก็โอเคไปเลยครับตรงนี้เรียบร้อยสำหรับการตั้งค่าทีนี้เวลาเราหมุนปุ่มด้านบนตรงนี้ระหว่างถ่ายภาพนิ่งกับวิดีโอค่ามันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราตั้งไม่ได้มาเป็นค่าเดียวกันแล้วนะครับใช้งานง่ายขึ้นสำหรับตัวนี้แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง anti dust function ตัวนี้ลองกดเข้าไปดูนะครับ sensor cleaning พอเรากดปุ๊บมันก็จะเหมือนสั่นเซนเซอร์เพื่อขจัดฝุ่นออกเนาะอีกอันหนึ่งก็คือ shutter when power off ก็คือว่าเวลาเราปิดเครื่องปุ๊บ power off ม่านชัตเตอร์จะลมปิดไว้ปึ้งเพื่อเวลาเราเปลี่ยนเลนหมุนออกหมุนเข้าพวกนี้ครับฝุ่นมันจะได้มีโอกาสเข้าไปน้อยลงนะครับตัวนี้ก็เปิดไว้ก็ได้ครับโดยเฉพาะคนที่ใช้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ชัตเตอร์เหมือนผมอย่างน้อยๆชัตเตอร์มันก็จะได้ทำงานบ้างนิดนึงนะครับตัวนี้อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูของ Sony รุ่นใหม่ๆเป็นแบบนี้แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมชอบมากๆเลยสำหรับการตั้งค่าหรือว่าสำหรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของ Sony Alpha One เนาะสิ่งที่ผมชอบเลยคือตัวนี้รูดปุ๊บเห็นไหมครับมาแล้วตัวนี้ดีมากๆนะครับหรือรูดขึ้นอย่างนี้ก็เป็นเข้า FN อันนี้ดีอันนี้ชอบนะรูดลงมีอะไรไหมไม่มีรูดซ้ายรูดขวาไม่มีต้องรูดออกไปก่อนตึ๊ดกลับมาหน้านี้ให้ดูว่าเรามีอะไรยังไงบ้างนะครับทีนี้ถ้าเราจะตั้งเมนูแล้วกดเข้าไปเราเลือกไว้บาลานซ์ตัวนี้ก็ได้เห็นไหมครับเลือกได้เลยไว้บาลานซ์มีคลิปสีได้อีกด้วยนะเห็นไหมครับทีนี้ปรับเลือกตัวนี้ Creative Look มีให้เลือกหลายอันแล้วก็ตรงนี้ครับพอเรากดมันก็จะถ่ายเลยนะtracking cancel ใช่ถูกเส้นไปไม่ต้อง track นะครับกดดูภาพ no image กลับมาก่อนนะครับนี่คือความดีงามแล้วก็มาตัวนี้ปรับอะไรดีนะตัวนี้นะครับปรับรูปโอเคออกเรียบร้อยอันนี้คือเมนูคร่าวๆนะครับคร่าวเนาะคร่าวๆเรื่องเกี่ยวกับเมนูของกล้องตัวนี้นะใครสงสัยตรงไหนอยากให้อธิบายเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึงว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างอย่าลืมนะครับผมเปิดสอนพื้นฐานการใช้กล้องแล้วก็การถ่ายรูปด้วยนะถ้าใครสนใจนะครับเรียนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้หลังไมค์คอมเมนต์หรือว่ารายละเอียดข้างล่างที่ฝากไว้เนาะยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย